เกียร์9ดาวคืออะไรต่างกับเกียร์7-8ดาวที่มีมาก่อนหน้านี้อย่างไรสำคัญแค่ไหนจำเป็นต้องรีบหาหรือไม่สวัสดีครับมาพบผมแมคคอนอชแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังจากที่เราทำการรีวิวเรนเจอร์ตัวใหม่อย่างเจ้าบราวน์ด้วงธาตุมืดตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งร่างไฮเปอร์หรือร่าง9ดาวนะครับผมคราวนี้ถึงเวลาหันเหมาสนใจสิ่งที่สำคัญมากๆในแพทนี้นั่นคือการมาของเกียร์9ดาวที่ทำให้เกมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนั่นเองนะครับผมก็มีเกียร์ชิ้นใหม่มาในรวมของเซตฤดูร้อนซึ่งเป็นเกียร์ของตัวเกมกันนั่นเองนะครับผมไหนมาดูกันหน่อยซิว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรกันนั่นเองครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะครับผมเพิ่งมาเล่นใหม่บ้างหรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นไม่ได้เล่นไปนานอะไรประมาณนี้นะผมก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่าเกียร์9ดาวมันต่างกับเกียร์ดั้งเดิมอย่างไรกันนั่นเองนะครับผมย้อนกลับไปดูเกียร์7ดาวกันก่อนละกันเนาะทำความเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยละกันนะครับผมยกตัวอย่างเป็นห่วงยางหน้าร้อนนี้นะครับผมเกียร์7ดาวจะมีออปชันสเตตัสอยู่ทั้งหมด4อย่างด้วยกันเนาะพื้นฐานค่าอยู่3ค่าด้วยกันครับผมเป็นพลังชีวิตหลบสกิลลดแร่นั่นเองนะครับผมเหมือนกับเกียร์6ดาวเมื่อก่อนนี้เลยหรือแม้กระทั่งเกียร์ฟรีในปัจจุบันนี้ที่เราสามารถหากันได้แบบง่ายๆเนี่ยนะมันก็มีอยู่3ค่าเท่านั้นถูกต้องไหมครับผมแต่พอเป็นเกียร์7ดาวปุ๊บมันพิเศษกว่าเกียร์6ดาวตรงที่ว่ามันมีออปชันที่4ครับผมเพิ่มเติมเข้ามาและจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อขึ้นอยู่กับสัญลักษณ์ข้างหน้านะครับผมว่ามันจะเป็นต้องใส่กับสายอะไรหรือเลนเจอร์ธาตุอะไรถ้าตรงกันเป๊ะๆออปชันนี้ก็จะสามารถทำงานแล้วก็ใส่ให้กับเรนเจอร์ตัวนั้นๆได้ครับผมโดยออปชันที่4นี้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้อยู่เรื่อยๆนะครับผมตามแต่ค่าเกียร์นั้นที่มันจะสามารถหาได้นั่นเองนะครับผมโดยใช้คัมภีร์ในการรีหาได้เรื่อยๆนั่นเองครับสามารถเลือกตามความพึงพอใจของผู้เล่นได้เลยนั่นเองนะครับว่าอยากจะเลือกอะไรเป็นรถแร่เพิ่มนะครับผมอยากได้พลังชีวิตเพิ่มได้หลบหลีกได้ต้านสกิลเพิ่มก็ตามสะดวกกันเลยนั่นเองและถัดมาเป็นเกียร์8ดาวนะครับผมก็ต้องยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าต่างกับเกียร์7ดาวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมก็เลยทำให้ณตอนนั้นที่มีการอัปแพทเกียร์8ดาวเข้ามาคนก็เลยไม่ค่อยหวือหวามากมายสักเท่าไหร่กันนั่นเองนะครับผมก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าสเตตัสดั้งเดิมเบื้องต้นก็จะมีอยู่4อย่างเหมือนกับเกียร์7ดาวเป๊ะๆเลยนะครับผมเป็นสเตตัสเบื้องต้น3ค่านะครับแล้วก็ออปชันที่4ที่สามารถสลับออปชันได้เหมือนกันเลยนั่นเองเนาะแต่ที่แตกต่างก็คือมีสกิลพัดเพิ่มเติมเข้ามาครับผมที่จะช่วยให้สกิลบัฟหรือสกิลดาเมจเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาที่อาจจะติดดีบัฟไฟตรงข้ามหรือว่าระยะเวลาที่ทำให้บัฟเนี่ยอยู่นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่ทำให้บัฟเนี่ยมันสูงมากยิ่งขึ้นหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ดาเมจของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมทำให้ออปชันสกิลพันนี้อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมากมายสำหรับผู้เล่นขนาดนั้นโน้ตทำให้ในช่วงที่ผ่านมาครับผมมีทั้งเกียร์7ทั้งเกียร์8ดาวเลยนะใครจะยังคงเลือกใช้เกียร์7ดาวดีๆอยู่ก็ยังสามารถทำได้หรือใครเปิดดวงดีได้เกียร์8ดาวมาครอบครองก็หันเหไปใช้เกียร์8ดาวก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมเพราะอย่างน้อยถ้าหากใส่สกิลพัดตรงนะครับมันก็สามารถช่วยเสริมให้เรนเจอร์ตัวนั้นเก่งขึ้นอีกนิดนึงได้ก็ยังดีแต่เกียร์9ดาวนั้นแตกต่างออกไปอีก1ขั้นนะครับผมเพราะว่ามันไม่เหมือนเกียร์8ดาวตรงที่มันมีสเปเชียลออปชันเพิ่มเข้ามานะครับผมจากที่มีแค่ทั่วไปหรือสกิลพัดเข้ามานะครับแต่มันมีออปชันพิเศษเพิ่มเข้ามาอีก1อย่างครับผมยกตัวอย่างเป็นหมวกไวเซอร์สายฟ้านี้มีค่าเกียร์เกราะแสงเพิ่มเข้ามาครับผมซึ่งจะช่วยลดความเสียหายครับเป็น 20% ถึง 25% ตามค่าสุ่มที่เราจะได้มากันนั่นเองนะครับผมและแค่นั้นยังไม่พอนะครับนอกจากเพิ่มค่าสเตตัสเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะมันยังเพิ่มค่าสเตตัสแบบพิเศษที่เหมือนกับระบบพรสวรรค์ขั้นที่1ด้วยนั่นเองครับผมก็คือหากคุณผ่านเงื่อนไขเอฟเฟกต์นี้ก็จะทำงานกันนั่นเองครับอย่างชิ้นนี้เนี่ยมันเขียนไว้ว่าเมื่อถูกโจมตีปกติจากศัตรูที่เป็นสายว่องไวธาตุมืดนะครับจะมีโอกาสสูงที่จะสะท้อนความเสียหายทางกายภาพกลับคืนไปยังผู้ที่โจมตีมาใส่เรนเจอร์ที่ใส่เกียร์เช่นนี้นั่นเองนะครับผมตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาเขียนเอาไว้เลยเนาะแต่ว่าเป็นค่าแบบสุ่มกันนั่นเองแต่ว่า
ว่าเรื่องสุ่มค่านี่ไม่ต้องแปลกใจกันไปนะครับมีมานานแล้วนะผมเพียงแต่ว่าค่าสุ่มในตอนนี้เนี่ยมันแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรชัดเจนมากขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าสุ่มกันไปเนาะโดยในการอัพค่าเกียร์ออปชั่นพิเศษนี้นะครับผมมันต้องใช้ไอเทมพิเศษอย่างหนึ่งนั่นเองเนาะเหมือนกับออปชั่นที่4แล้วก็สกิลพัทนั่นเองนะครับสำหรับออปชั่นที่4ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่ามีเขี้ยวใช่ไหมครับผมถัดมาครับสกิลพัทนี้ก็สามารถใช้ขนนกฟีนิกซ์ในการอัพให้เต็มได้ส่วนออปชั่นพิเศษนี้ก็มีไอเทมหนึ่งชื่อน้ำตาสัตว์เทพนั่นเองนะครับผมเราสามารถหาได้จากเควสพิเศษ Seven Day Festival ที่ตัวเกมเนี่ยเพิ่งอัพเข้ามาใหม่นั่นเองครับผมนะก็ไล่ดูตามเควสได้เลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับหน้าตาของมันนั่นเองนะครับผมโดยในเดือนอื่นหลังจากนี้เนี่ยต้องรอตัวเกมว่ากันอีกทีนะครับว่าจะแจกในตารางล็อกอินหรือว่าแจกในเควสพิเศษหรือแจกอย่างไรกันนั่นเองครับแต่คิดว่าน่าจะมีแจกอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็แจกเรื่อยๆหรืออาจจะไปใส่ในสเตจวิ่งเหมือนกับเขี้ยวแล้วก็ขนนกฟีนิกซ์ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองและเมื่อเรารู้จักเกียร์9ดาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมคำถามถัดมาที่หลายคนน่าจะสงสัยกันก็คือพี่แล้วการมาของเกียร์9ดาวครั้งนี้เนี่ยเกียร์7 8ดาวที่ผมใช้อยู่เนี่ยอุตส่าห์เติมเปิดหามาจนเต็ม ID เรียบร้อยนะคิดว่าจะใช้จนเกมปิดนะครับผมแต่ปรากฏว่าด้านมีเกียร์ดาวใหม่เพิ่มเข้ามาครับผมมันจะทำให้เกียร์7 8ดาวที่ผมใช้อยู่เนี่ยโยนทิ้งลงขยะเลยหรือเปล่าแล้วต้องหาแต่เกียร์9ดาวมาเสริม ID ใช่หรือไม่นะครับผมตอบนะตรงนี้เลยว่าออปชั่นสเปเชียลพิเศษนี้นะครับผมถือว่ามีความสำคัญอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างเป็นค่าพื้นฐานที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยถ้าหากมันช่วยลดคูลดาวน์เสริมเข้าไปละสัก 10% เล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะครับผมมันช่วยให้เรนเจอร์เราปล่อยไวเพิ่มขึ้นไปอีกจากปกติเราสามารถใส่ลดคูลดาวน์2จุดได้ใช่ไหมครับถ้ามีอันนี้เพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยมันก็ลดคูลดาวน์ได้ลงไปอีกครับทำให้ปล่อยเร็วกว่าเรนเจอร์ตัวอื่นนั่นเองนะครับผมถ้าตรงนี้เป็นออปชั่นดีๆครับผมบอกได้เลยว่าส่งผลกับเกียร์7 8ดาวอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากออปชั่นเป็นแบบลดความเสียหายที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าเวลาเล่น PVP แบบนี้เนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะยังไม่สำหรับสำคัญในการเอามาเบียด7 8ดาวดั้งเดิมที่เรามีอยู่กันได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้เล่นกลัวมากที่สุดนะครับและกังวลว่าถ้าหากมันมาเป็นออปชั่นที่5ที่เราสามารถรีหาค่าเยอะๆได้นะมันจะทำให้เกียร์7 8ดาวตกกระป๋องได้อย่างแน่นอนแต่ยังดีเกมยังใจดีนะครับผมเป็นค่าที่ฟิกมาและไม่สามารถรีสลับออปชั่นเหมือนออปชั่นที่4เป็นค่าอื่นที่เราต้องการกันได้นั่นเองนะครับผมต้องรอเกมออกชิ้นดีๆออกมาเราก็ไล่ตามหาเฉพาะชิ้นก็ยังรอดตัวกันไปนะผมไม่ต้องห้ามหาทุกชิ้นมันก็จะเกินไปหน่อยแล้วก็ทิ้ง7 8ดาวไปนะครับส่งผลให้เกียร์7 8ดาวที่เรามีอยู่หรือว่าเพิ่งจะเปิดกันได้มาเนี่ยนะครับผมไม่ต้องกังวลใจกันไปเลยชิ้นไหนที่เป็นค่าดีเช่นห่วงยางหน้าร้อนอย่างนี้นะครับผมหรือว่าตัวของแว่นปีกดาวเบ็ดตกปลาทะเลอย่างเงี้ยนะใช้ได้อีกยาวๆยันเกมปิดเหมือนเคยนะครับผมไม่ต้องสนใจเรื่องออปชั่นพิเศษ9ดาวก็ตามแต่นั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีเพียงแค่บางชิ้นนั่นแหละที่น่าจะส่งผลกับ ID ของแต่ละคนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมให้พวกลีกบนเนี่ยหางกันไปก่อนสุดท้ายเดี๋ยวเราถึงเวลานะครับผมต้องเปิดหาเกียร์เนี่ยมันก็ต้องมีหลุดติดไม้ติดมือเรามาให้ใช้งานและทีของเราเนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงตามกันไปนั่นเองครับผมอาจจะช้าหน่อยไม่เท่ากับพวกสายเติมนะแต่สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนตามอยู่ดีนั่นเองนะครับผมแต่ดั้งเดิมที่เรามี7 8ดาวยังคงใช้ได้เรื่อยๆต่อไปกันนั่นเองครับไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะและทุกคนอาจจะสบายใจไปเปราะนึงแต่อาจจะยังตั้งคำถามอยู่ในใจนะครับว่าพี่แล้วเกียร์แบบไหนเนี่ยมันถึงจะส่งผลต่อ ID ของเราให้มันแตกต่างกับเกียร์7 8ดาวที่ไม่มีออปชั่นพิเศษล่ะเรามาทำความรู้จักเกียร์รุ่นใหม่กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างที่เพิ่มเข้ามาเป็น9ดาวเดือนแรกเดือนนี้นั่นเองนะครับผม1เลย Sally Cooler ครับผมเป็นเกียร์ช่องท้ายนะครับผมที่มีค่าเกียร์เป็นหลบสกิลเจาะทักษะแล้วก็ลดแร่นั่นเองเนาะออปชั่น4สามารถเลือกของสายว่องไวได้นะครับและมีสกิลพัทเพิ่มคริเรทอีก N% นั่นเองนะครับและจะมีออปชั่นพิเศษช่วยเสริมแรงโจมตีคริติคอลอีก 50-60% นั่นเองนะครับผมและยังไม่พอเนาะยังมีทางด้านของพรของเกียร์ด้วยนะครับขอเรียกแบบนี้เลยละกันนะผมที่จะช่วยให้เมื่อเวลาบัฟเรนเจอร์1ครั้งนะครับผมโอกาสการติดคือ 75% เนาะถ้าหากบัฟแล้วติดภายใน 75% นี้ทริกเกอร์ทำให้เอฟเฟกต์ทำงานนะผมก็จะช่วยให้ค
critical damage เนี่ยเพิ่มอีก 50-60% เป็นเวลา3วินาทีนั่นเองนะครับผมเพิ่มตรงนี้พอมาเพิ่มตรงนี้ได้อีกนั่นเองนะครับโดยชิ้นนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นเกียร์ที่ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับค่าพื้นฐานเบื้องต้นเนาะแต่ว่าถ้าให้โฟกัสเรื่องออปชันพิเศษนะครับถือได้ว่าเพิ่มค่าแรงดาเมจคริเนี่ยอีกนิดเดียวเท่านั้นนั่นเองนะผมอาจจะไม่ส่งผลต่อการเล่นมากมายนักนั่นเองเนาะเหมือนกับการปลดพรสวรรค์เจ้ากระป่า1ขั้นนั่นแหละครับก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ว่ามันแตกต่างกับการไม่ได้ปลดพรนั่นเองนะจึงสามารถมองได้ว่าเกียร์ชิ้นนี้อาจจะยังไม่ได้สำคัญมากสำหรับเกียร์ในรอบนี้ที่ยังเป็นต้องตามหากันนั่นเองนะครับผมถัดมาเกียร์ชิ้นที่2ครับเป็นเกียร์แจกฟรีในรอบนี้ทุกคนสามารถรับกันไปได้นะผมค่าเบสิกพื้นฐานสำหรับเกียร์ช่องท้ายก็ดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีใช้สกิลมีหลบสกิลมีลดแร่นั่นเองออปชั่น4สามารถเลือกได้ตามเกียร์สายว่องไวนะครับแล้วก็มีสกิลพัทเนี่ยช่วยให้เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่เพิ่มเวลาไปอีกหลังจากได้รับบัฟกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ออปชั่นพิเศษในรอบนี้ผมช่วยให้ความเร็วในการโจมตีสูงขึ้นอีก 7-12% ก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็โอกาสการติดเอฟเฟกต์พรของเกียร์นี้ครับก็คือ 100% นะครับผมก็คือทุกๆ10วิมันจะติดอย่างแน่นอนครับผมก็คือพลังโจมตีเพิ่มอีก 100-150% เป็นเวลา5วินาทีนั่นเองเนาะถือได้ว่าเป็นค่าเกียร์ที่โอเคครับเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีเกียร์จะใช้งานเลยครับดีมากๆเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าหากใครมีเกียร์อื่นๆที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะก็อาจจะดูธรรมดาทั่วไปยังไม่ได้สำคัญถึงก็ต้องแบบว่าเอามาใช้งานและมีความแตกต่างอย่างชัดเจนกับเกียร์ชิ้นอื่นที่เรามีดีอยู่แล้วนั่นเองนะแต่ยังไงชิ้นนี้ทุกคนก็ได้ติดตัวอยู่แล้วนะครับผมก็ลองตัดสินใจการใช้งานดูได้นะครับผมถัดมาครับชิ้นที่3ครับหมวกไลนิ่งเมื่อกี้นี้นะครับผมค่าพื้นฐานคือหลบสกิลครับผมหลบสกิลแน่นอนแล้วก็ลดแร่นั่นเองนะครับผมออปชั่น4สามารถเลือกได้สำหรับสายพลังนั่นเองเนาะแล้วก็สกิลพัทช่วยให้วิ่งเร็วมากขึ้นอีก N% ด้วยกันนะครับและออปชั่นพิเศษนะครับผมช่วยลดดาเมจที่เข้าถึงตัวลงไปอีกในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมหากอัพเต็มก็เป็น 20-25% นะครับปกติแล้วเนี่ยใส่เกียร์ลดดาเมจลงไป 20-25% ก็ไม่รู้สึกอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นแล้วการเพิ่มเข้ามาก็อาจจะไม่เห็นผลด้วยสายตานั่นเองนะครับผมแต่ว่าที่สำคัญเลยของเกียร์ชิ้นนี้ก็คือ Special Effect ตรงข้างล่างนี้ครับที่เป็นพรของเกียร์ครับโอกาสการติด50% เท่านั้นครับผมหากโดนศัตรูที่เป็นสายว่องไวธาตุมืดยกตัวอย่างในปัจจุบันก็คือมูลกับป่านั่นเองครับตีปกติมาใส่เรนเจอร์เราหากมันติดโอกาส 50% นี้และมันทำงานนะครับผมจะช่วยให้มีการรีเฟกดาเมจกลับไปยังเจ้ามูลกับป่าที่ตีเข้ามาครับผมก็ได้ยินข่าวมาว่ามูลกับป่าถึงกับตายไปเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเกมปรับอะไรมาเหมือนกันสำหรับการสะท้อนดาเมจนั่นเองครับไว้เราจะมาเทสกันในคลิปแยกออกไปอีก1คลิปแล้วกันโน้รอติดตามชมแล้วกันนะครับทำให้ค่าเกียร์นี้ผมมองว่าเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างดีมากเพราะว่าอย่าลืมนะหลบสกิลแน่นอนเนี่ยเพิ่งจะมาด้วยและการที่สายพลังมีหลบสกิลแน่นอนมันทำให้ยืนถึงมากขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอนนั่นเองครับผมส่งผลให้เกียร์ชิ้นนี้ค่อนข้างสำคัญกับในรอบนี้อย่างมากเลยนั่นเองโน้ตแถมเคาน์เตอร์กับปะได้ในตัวเดียวกันด้วยนั่นเองครับชิ้นนี้จึงเป็นชิ้นที่ค่อนข้างคุ้มมากที่สุดสำหรับการหาในรอบนี้นั่นเองนะครับถัดมาเป็นเกียร์อาวุธกันบ้างสำหรับไม้พายที่มีค่าพื้นฐานเป็นพลังโจมตีรวมสกิลโจมตีแน่นอนแล้วก็ลดคูลดาวน์นั่นเองครับถือว่าเป็นค่าอาวุธที่ดีอยู่แล้วนะของปัจจุบันก็ยังมีการใช้งานกันอยู่เสมอสำหรับค่าเกียร์3ค่านี้นั่นเองนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับใส่สายไวพริบด้วยเหมือนกับมีดจันทานแล้วก็แซ่ปีใหม่กันนั่นเองนะครับแล้วก็สกิลพัทครับช่วยเพิ่มลบสกิลอีก N% กันนั่นเองนะครับแล้วก็ออปชั่นพิเศษก็คือช่วยเสริมให้อัตราความแม่นยำสกิลเนี่ยนะสูงมากขึ้นอีกเล็กน้อยนั่นเองเนาะก็บอกได้เลยว่ามองไม่เห็นได้ด้วยตาเหมือนกันนั่นเองนะครับผมสำหรับค่าเกียร์นี้ถ้าไปเพิ่มตัวของสกิลโจมตีโดยนอนอีก N% เนี่ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่นี้เพิ่มอัตราความแม่นยำสกิลเนี่ยก็เลยไม่ค่อยสะเทือนสำหรับผู้เล่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวของพรของเกียร์นะครับจะมีโอกาส 50% นะครับที่จะติดเอฟเฟกต์เมื่อโจมตีศัตรูที่มีเลือดศูนย์หรือมากกว่าขึ้นไปนะครับผมสำหรับสายพลังแทบแสงนะหากมันติดจะส่งผลให้เรนเจอร์ท่าแสงถูกเปลี่ยนเป็นไร้ธาตุทันทีนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าดูธรรมดาไม่ได้หวือหวาอะไรเป็นพิเศษปัจจุบันท่าแสงก็ไม่ได้มีเยอะมากมายอยู่แล้วเนาะมีแค่โสมกับรอนที่มันไม่ได้ถึกอยู่แล้วครับผมไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นไร้ธาตุกันนั่นเองนะครับชิ้นนี้ก็เลยดูธรรมดาทั่วไปเหมือนกันนั่นเองครับผมลำดับถัดมาครับขอข้ามมาดูเจ้าค้อนก่อนละกันเนาะสำหรับเกียร์ในเซตวิ่งรอบนี้นะครับมีค่าพื้นฐานเป็นพลังโจมตีรวมใช้สกิลแล้วก็ลดคูลดาวน์เองไม่มีสกิลโจมตีโดยแน่นอนเท่ากับว่าเราตัดทิ้ง
ยิ่งความคุ้มค่าในการไล่หาชิ้นนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ออปชั่น4เป็นของเกียร์ธาตุมืดเนาะสกิลพัทช่วยให้เรนเจอร์เนี่ยมีสกิลกว้างมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสกิลบัฟหรือสกิลดาเมจนั่นเองครับถือว่าเป็นสกิลพัทที่ดีเนาะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องมาหาจากเกียร์ชิ้นนี้ก็ได้มีเกียร์อีกหลายชิ้นที่ช่วยเพิ่มอยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมาที่เขาออกมาขายแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดมาครับสำหรับออปชั่นพิเศษนะผมช่วยเพิ่มอัตราใช้สกิลก็ธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีความจำเป็นต้องหาขนาดนั้นนะครับแล้วก็โอกาสในการติดพรของเกียร์นี้ครับคือ 100% ครับผมเมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่มีเลือดนะครับผมสำหรับธาตุแสงเนาะพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น 100-150% นี้เป็นเวอร์ชันที่ยังไม่ได้อัพค่าจนตันนั่นเองผมถ้าอัพค่าจนตันก็น่าจะเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนั่นเองเนาะลำดับถัดมาผมเป็นเกียร์วิ่งในเดือนหน้าธาตุแสงนะครับผมไหนดูซิเซลลี่เซอร์คัสนะครับผมในเกมเยายังไม่เห็นนะแต่ว่าในข้อมูลไฟล์เกมมีมาเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นค่าพลังชีวิตต้านสกิลและลดคูลดาวน์ถือว่าเป็นค่าพื้นฐานเมื่อก่อนที่ดีมากเนาะเหมือนกับเกียร์เมื่อสักครู่นี่แหละสำหรับคอนมืดเนาะแต่ว่าในปัจจุบันจำเป็นต้องมีสกิลโจมตีโดยหน่อยจริงๆครับชิ้นนี้มันก็เลยไม่ได้มีความจำเป็นต้องตามล่าหาขนาดนั้นนั่นเองเนาะแล้วก็ออปชั่น4ใส่กับเกียร์ธาตุแสงนะครับแล้วก็สกิลพัดครับผมช่วยให้บัฟอมตะอยู่นานมากขึ้นอีกนั่นเองนะครับส่วนทางด้านของออปชั่นพิเศษนี้ครับช่วยเพิ่มอัตราการสะท้อนดาเมจทางกายภาพกลับไปสู่ผู้ที่โจมตีมาอีกเล็กน้อยนั่นเองครับผมก็ถือว่าโอเคไหมก็พอจะได้อยู่แหละและพรของเกียร์โอกาสการติด 50% เท่านั้นนกสำหรับการโจมตีปกติใส่เลือดโดยตรงกับเรนเจอร์ธาตุมืดนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้การหลบหลีกเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นชั่วคราวกันนั่นเองและมาปิดท้ายที่เกียร์กบอีก3ชิ้นด้วยกันที่เพิ่มเข้าใหม่มีอยู่ในตู้กาชาด้วยนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะหาได้บางคนอาจจะหาไม่ได้เพราะว่าเกมไม่ได้บัฟมันในตู้นั่นเองนะครับผมก็มาดูกันหน่อยดีกว่าสำหรับเกียร์อาวุธ9ดาวเรียวนาชิ้นแรกพลาสมาซอสนะครับผมมีค่าเป็นพลังชีวิตต้านสกิลและลดคูลดาวน์เหมือนกับเกียร์วิ่งเมื่อกี้ธาตุแสงเลยนะครับผมก็ไม่มีสกิลโจมตีแน่นอนทำให้เกียร์อาวุธชิ้นนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นสำคัญในการตามล่าหาขนาดนั้นเหมือนกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับสายพลังก็โอเคพอยอมรับได้อยู่สำหรับสายพลังที่อาจจะยังไม่จำเป็นต้องใส่โดนแน่นอนก็ใส่ชิ้นนี้พอจะได้อยู่นั่นเองนะผมเป็นค่าเกียร์พื้นฐานที่ดีมากสำหรับเมื่อก่อนแต่ปัจจุบันอาจจะยังไม่ดีมากพอเท่านั้นนั่นเองเนาะแล้วก็สกิลพาร์ทเพิ่มเวลาในการบัฟก่อเลือดให้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวของ Special Effect ของเรานะครับสามารถกันการสตันได้มากขึ้นอีกเล็กน้อยนั่นเองนะครับผมส่วนพรของเกียร์ก็มีโอกาสการติด 50% เนาะหลังจากที่โจมตีปกติใส่ศัตรูที่เป็นสายว่องไวแล้วนะครับจะทำการฮิลตัวเอง1ครั้งนะครับด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มากสักเท่าไหร่แม้จะอัพเต็มแล้วก็ตามแต่ค่าที่เห็นอยู่นี้ยังอัพไม่เต็มนะครับผมเป็นค่าเบื้องต้นเท่านั้นนะต่อมาก็ผมเป็นเกียร์ลีโอนาร์ดอีก1ชิ้นครับและเป็นเกียร์อาวุธเช่นเดียวกันโดยมีค่าพื้นฐานเป็นพลังโจมตีรวมนะครับอัตราความแม่นยำสกิลแล้วก็ลดคูลดาวน์โอ้โหเสียดายมากที่มันไม่ใช่สกิลโจมตีโดยนอนไม่งั้นแล้วจะว้าวกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าเป็นค่าพื้นฐานหมดเลยนั่นเองเนาะเสียดายอยู่เหมือนกันทำให้มันอาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องหาขนาดนั้นแต่ถ้าได้ติดไม้ติดมือมามันมีวิธีใช้งานกันอยู่นั่นเองนะผมใช้งานอย่างไรมาดูต่อกันนะครับผมจะเห็นได้จากออปชั่นที่4นี้ใส่สำหรับสายว่องไวแปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะประยุกต์ใส่กับปะเล่นทางครินั่นเองนะครับผมมาดูสกิลพัดกันต่อครับผมช่วยสตันเอนมี่นานมากขึ้นอีก1วิอันนี้ธรรมดาทั่วไปไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับผมที่สำคัญเลยก็คือตัวของ Special Effect โอกาสการติด 50% นะครับหากโจมตีโดนศัตรูนะครับผมที่เป็นเรนเจอร์สายไหวพริบนะครับแต่เป็นการตีแบบปกติเนาะจะทำให้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนี่นะมีความเร็วในการโจมตีสูงมากยิ่งขึ้นนะผมแต่ก็ไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่เนาะก็เลยถึงได้บอกว่าสามารถประยุกต์ใช้กับมูลกับปะได้นั่นเองนะครับผมคู่กับเกียร์ฟรีที่ตัวเกมแจกมา9ดาวก็ได้เช่นเดียวกันเนาะทำให้พลังโจมตีรวมก็สูงความเร็วในการโจมตีรวมก็สูงเช่นเดียวกันนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมแถมมีลดคูลดาวน์อีกกระปะปล่อยไวได้ด้วยนั่นเองนะคนเล่นทางครินี่ยิ้มหวานเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับคนที่จะเล่นทางสกิลดาเมจด้วยนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายครับสำหรับเกียร์ทรโขงที่เป็นอาวุธอีก1ชิ้นนะครับผมก็มีค่าพื้นฐานเป็นพลังเวทโจมตีนะครับแล้วก็ใช้สกิลแล้วก็ลดคูลดาวน์นั่นเองนะครับผมก็โอเคนะเป็นค่าพื้นฐานสำหรับใส่สายไหวพริบโดยเฉพาะนั่นเองออปชั่น4ก็สำหรับสายไหวพริบด้วยนั่นเองครับผมแล้วก็มีสกิลพัทช่วยเพิ่มการหลบสกิลอีก
กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับผมตามที่เราอัพกันมาได้นั่นเองเนาะแล้วก็มีออปชันพิเศษไหนดูหน่อยซิมีอะไรโอกาสในการติดอัตราการรีเซ็ตสกิลเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นตามค่าที่เราได้กันมานั่นเองครับผมเพราะว่ารีเซ็ตสกิลเนี่ยเป็นบัฟที่ไม่ได้มีโอกาสการติด 100% นะครับผมขึ้นอยู่แค่บางตัวเท่านั้นที่ 100% ตัวเมตาหลักๆในปัจจุบันก็ถูกเนิร์ฟลงมาแล้วมันก็เลยไม่ครบ 100% เกียร์ค่านี้ก็เลยพอจะช่วยได้อยู่บ้างนั่นเองนะผมแต่ว่าที่มีอยู่ดั้งเดิมก็ถือว่าสูงมากแล้วไม่จำเป็นต้องมีเอฟเฟกต์นี้ช่วยก็ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Special Effect ครับผมโอกาสการติด 100% เลยนะเมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่เป็นสายพลังนั่นเองนะครับผมเป็นการโจมตีด้วยสกิลนะครับหากโดนเนาะก็จะทำให้อัตราการแม่นยำสกิลเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นชั่วขณะนั่นเองนะก็ไม่ค่อยรู้สึกรู้สาเท่าไหร่ครับในการเอาไปใช้งานจริงนั่นเองก็เลยไม่ได้สำคัญอะไรมากสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นั่นเองนะครับส่งผลให้ในเดือนนี้ของเกียร์ที่เราต้องโฟกัสกันเป็นหลักเลยก็คือตัวของหมวก Lightning ชิ้นนี้นะครับผมคืออันดับที่1รองลงมาก็เป็นเกียร์แพดเดิลนะครับแล้วก็เซลลี่คูลเลอร์ก็ยังดีเพราะมีค่าเกียร์จอดทักษะเนาะส่วนชิ้นนี้ก็มีฟรีกันทุกคนอยู่แล้วเนาะส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องหาอะไรนะครับแต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ใช่สายเติมแต่อย่างใดนะครับผมกำลังเก็บรูบี้รอเปิดวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วแบบผมนี้นะครับผมจะทำยังไงดีต้องเปิดตามล่าหาหรือเปล่าสำหรับเกียร์ที่สำคัญอย่างหมวกไวเซอร์นี้ก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้เกียร์ถือว่าเลทออกค่อนข้างที่จะง่ายอยากเปิดก็ได้เหมือนกันแต่ว่าหักห้ามใจไว้ให้ดีๆละกันนะผมเปิดให้พอประมาณอย่าเยอะจนเกินไปนะครับสุดท้ายแล้วทุกๆเดือนก็ยังมีเกียร์9 ดาวชิ้นใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยๆและอย่าลืมว่าชิ้นนี้เป็นเกียร์ของตัวเกมปีหน้าก็วนกลับมาขายใหม่อยู่เรื่อยๆเองเราสามารถตามหาย้อนหลังกันได้นั่นเองนะครับผมและมาปิดท้ายกันด้วยวิธีการใช้งานเกียร์9 ดาวกันนะครับดู2ทีมบนลีกตำนานเป็นตัวอย่างกันสักเล็กน้อยนะผมเพราะว่าเริ่มมีการใส่เกียร์ชิ้นใหม่ๆลงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะตัวอย่างเป็นเจ้ายอแล้วกันเนาะสำหรับหมวกช่องกลางที่เราพูดถึงกันนะครับสำหรับค่าสเปเชียลที่อัพเต็มเรียบร้อยแล้วจะมีสีม่วงอ่อนนะครับแล้วก็ค่าที่เพิ่มเข้าไปนี้ถ้าเป็นค่าที่ไม่มีอยู่ในสเตตัสที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าภายในเกมนะครับมันก็จะไปเพิ่มค่าเบื้องหลังให้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าไหนที่มันเพิ่มแล้วเราสามารถเห็นได้ยกตัวอย่างเป็นตัวของถังเก็บน้ำแข็งความเย็นนี้นะครับผมมันก็จะบวกแรงโจมตีคริติคอล 53% ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดได้เลยนะครับผมว่าตัวเกมเนี่ยเขาสามารถเพิ่มให้บวกเข้าไปได้เลยนะครับไม่มีความจำเป็นว่าต้องมานั่งดูว่าสกิลของเขาเนี่ยมันมีหรือเปล่าสำหรับสกิลบัฟที่ช่วยเพิ่มอัตราติดคริอัตราแรงโจมตีคีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมก็เลยสามารถที่จะใส่ตัวไหนก็ได้ที่อยากจะให้เพิ่มสเตตัสออปชั่นพิเศษนี้เข้าไปเลยได้นั่นเองนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้เล่นทุกท่านในการนำไปตัดสินใจนะครับว่าจะเปิดรอบนี้ดีหรือไม่เปิดดีแล้วก็เป็นการทำความเข้าใจเบื้องต้นสำหรับเกียร์9 ดาวในเกม Line Ranger ใหม่นี้ด้วยนั่นเองนะครับผมและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยก็ด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย